สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูสิริวัลย์ พุ่มเจริญคุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4อ่านเพิ่มเติมความหมายรู้รักภาษาไทยอ่านเพิ่มเติมความหมายเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณาเป็นอย่างไรคะเด็กๆเราเรียนกันมาหลายเรื่องแล้วแต่ละเรื่องสนุกทั้งนั้นเลยเรามาดูเลยค่ะคำศัพท์ที่1ในบทนี้นะคะคำว่าเครื่องมือเครื่องมือมีความหมายว่าสิ่งของสำหรับใช้ในการทำงานหรืออาจหมายถึงคนที่ถูกนำมาใช้เพื่อผลประโยชน์บางอย่างเด็กๆรู้จักนะคะคำที่2ค่ะใคร่ครวญใคร่ครวญมีความหมายว่าคิดทบทวนข้อที่3นะคะเด็กๆจดหมายลูกโซ่จดหมายลูกโซ่มีความหมายว่าจดหมายที่เขียนส่งต่อกันไปเป็นลูกโซ่และสร้างเงื่อนไขให้ผู้รับเขียนและส่งต่อไปยังผู้อื่นอีกเด็กๆอ่านได้นะคะเด็กๆอ่านได้แล้วเด็กๆต้องรู้จักความหมายด้วยนะคะต่อไปค่ะคำที่4เดินสายกลางเดินสายกลางมีความหมายว่าความพอดีความพอเหมาะนะคะต่อไปคำที่5เตลิดเตลิดมีความหมายว่ากระเจิดกระเจิงเป็นไงบ้างเด็กๆอ่านเสียงดังครูได้ยินเลยนะคะต่อไปค่ะคำที่6คำว่าพิเคราะห์พิเคราะห์มีความหมายว่าคิดทบทวนต่อไปคำที่7คำว่าเพลิดเพลิดมีความหมายว่าหลงไปนะคะเด็กๆคำที่8คำว่าภัยพิบัติคำนี้ก็อาจจะเป็นคำที่ยากสำหรับเด็กๆนะคะอ่านอีก1ครั้งค่ะภัยพิบัติภัยพิบัติมีความหมายว่าอันตรายที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงต่อไปค่ะยนต์ง่ายๆสั้นๆเด็กๆอ่านได้นะคะยนต์มีความหมายว่ามองดูต่อไปเลยค่ะคำที่10ลมแรงเห็นไหมคะจะมีเครื่องหมายมายมกอยู่เครื่องหมายมายมกอยู่หลังคำใดเวลาอ่านต้องอ่านซ้ำคำลมแรงมีความหมายว่าไม่มีผลอะไรเช่นหวังลมแรงนะคะเด็กๆต่อไปค่ะคำที่14หม่นหมองหมางอ่านอีก1ครั้งค่ะหม่นหมองหมายมีความหมายว่าเศร้าไม่สบายใจขุ่นเคืองใจต่อไปเลยค่ะคำที่12อ่านมาทั้ง11คำแล้วแต่ละคำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคำนี้คำสุดท้ายแล้วนะคะคำว่าหลังขดหลังแข็งหลังขดหลังแข็งมีความหมายว่าเป็นสำนวนคำเปรียบเปรยคนที่ทำงานต่อเนื่องกันยาวโดยไม่ได้หยุดพักนะคะเด็กๆไปเลยค่ะเป็นภาระงานเด็กๆอ่านคำทั้ง12คำพร้อมความหมายแล้วต่อไปเป็นภาระงานง่ายๆสั้นๆนะคะเด็กๆคุณครูให้เด็กๆทำงานนี้เดียวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาพาทีชั้นป .4 หน้าที่61ข้อที่1นะคะข้อเดียวนะคะเด็กๆง่ายๆนะคะเด็กๆทวนอีก1ครั้งค่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาพาทีชั้นป .4 หน้าที่61ข้อ1นะคะเด็กๆเอาลงมือทำเลยค่ะ1 2 3ใครเสร็จก่อนส่งงานให้คุณครูใส่ในอัลบั้มเลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะเด็กๆมีความสุขกับการเรียนภาษาไทยนะคะรู้รักภาษาไทยบายครูสิริวัลย์ค่ะ